ราะว่า value ของดาวเทียมเราก็คือ high power เราอยากให้ payload เนี่ยสามารถจะใส่อะไรที่ต้องการพลังงานสูงๆได้งั้นตัวแบตเตอรี่เซลล์ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยเราต้องทำการ improve มันต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีมันเพื่อที่จะเพิ่ม performance แบบก้าวกระโดดขึ้นไปตัว 3D printer เองเนี่ยมีคุณภาพที่เทียบเคียงกับการผลิตทั่วไปได้ที่เราจะทำมาเพื่อจะเสิร์ฟตัวมิชชั่นให้เราได้ไปดวงจันทร์ที่เราได้ตั้งเป้าไว้ในตอนเริ่มต้นบริษัทสำหรับ Factory Tour ในคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปชมภายในโรงงานของบริษัท Milspace กันค่ะซึ่งทั้ง2โรงงานนี้ค่ะเราเริ่มสร้างในช่วงปลายปี 2020 และในช่วงต้นปี 2021 นี้เราได้เข้ามา operate ในส่วนของ Factory 0 และถัดมาในช่วงกลางปี 2021 เราได้เข้ามาใช้งานในส่วนของ Factory 1 ค่ะวัตถุประสงค์ในการใช้งานของ Factory นี้นั่นก็คือการพัฒนาและประกอบดาวเทียมสำหรับโซนแรกเนี่ยที่เราจะพาเข้าไปดูค่ะนั่นก็คือ Office Zone ค่ะที่นี่คือโซนออฟฟิศที่ทีมวิศวกรของเราส่วนใหญ่ทำงานกันอยู่ที่นี่ค่ะสไตล์การทำงานของเราที่นี่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ New Gen ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า New Gen ที่นี่เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงช่วงอายุไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นอายุเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่า New Gen แต่คำว่า New Gen ของที่นี่เนี่ยเราหมายถึงกลุ่มคนที่มีไอเดียใหม่ๆกล้าคิดกล้าทำกล้าลองผิดกล้าลองถูกแล้วก็กล้าที่จะออกจากกรอบเดิมๆค่ะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราได้วางร่วมกันไว้ซึ่งที่เนี่ยเราทำกันตั้งแต่วางแผนออกแบบสร้างตัวต้นแบบไปจนถึง finish product เลยก็ว่าได้ในปัจจุบันเรามีพนักงานทั้งหมดในบริษัท Milspace เนี่ย150 คนซึ่งส่วนใหญ่ 80% เป็นทีมเอนจิเนียร์ค่ะถัดจากโซนออฟฟิศค่ะเราก็จะมาดูกันต่อในส่วนของการโปรดักชันเมนโปรดักต์ของเรานั่นก็คือเซตไทไลท์หรือว่าดาวเทียมนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาพูดคุยกับเอนจิเนียร์ลีดของทีมเซตไทไลท์กันค่ะว่าเขามีรายละเอียดในโซนนี้ยังไงบ้างค่ะเริ่มต้นอยากให้เอิญอธิบายให้ฟังก่อนว่าเซตไทไลท์ของเราเนี่ยเราใช้หรือว่าเราพัฒนาเป็นเซตไทไลท์ประเภทไหนครับก็ซัตเทอร์ไลท์เราจะโฟกัสดาวเทียมที่เป็น small satellite เนาะสำหรับ LEO constellation แล้วก็ตัวดาวเทียมเนี่ยเราจะเน้นการผลิตตัวบัสแล้วก็ตัวคอมโพเนนต์หลายๆตัวเนี่ยเราก็อยากให้มันสามารถใช้ได้กับดาวเทียมหลายๆคลาสเหมือนกันอย่างดาวเทียมที่เราทำอยู่ก็จะน้ำหนักประมาณ200กิโลกรัมแต่ว่าคอมโพเนนต์บางตัวเนี่ยเราก็ตั้งใจดีไซน์ให้สามารถใช้กับ CubeSat ได้เหมือนกันตัวดาวเทียมเนี่ยเราก็จะเน้น payload ที่เป็น communication payload แล้วก็จะมีทั้งที่เป็นตัว antenna ตัว transceiver Complete Span System ก็จะเป็นระบบที่เราพยายามจะดีไซน์บัสดาวเทียมให้มันสามารถใช้ได้กับ payload หลายๆรูปแบบแล้วอย่างโซนที่เรายืนอยู่กันตอนนี้มีกระบวนการหรือว่ามี process การส่งต่อยังไงบ้างกว่าจะได้ satellite มา1 ดวงครับก็ตัวดาวเทียมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2 ส่วนหลักๆคือส่วนที่เป็น mechanical part แล้วก็ส่วนที่เป็น electronic เนาะซึ่งถ้าเป็น mechanical part เนี่ยโดยส่วนมากแล้วพาร์ทที่เป็นเหล็กทั้งหลายเนี่ยเราจะทำการผลิตโดยใช้กรรมวิธี CNC milling มีการใช้ process lathe หรือว่ามี process หลายๆอย่างเลเซอร์คัตบางอย่างที่เราทำตรง heavy machinery shop แล้วก็ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเราดีไซน์เสร็จปุ๊บเราจะผลิตพาร์ทที่เป็น 3D printing ก่อนเพราะว่าบางส่วนเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าพาร์ทมันจะสามารถประกอบได้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงอินเทอร์เฟซส่วนไหนอีกหรือเปล่าก็ยกตัวอย่างเป็นพาร์ทนี้เราจะเป็น payload อีกชุดหนึ่งที่เรา 3D print ขึ้นมาเพื่อที่จะเช็คว่าอินเทอร์เฟซเวลาเราประกอบลงไปในดาวเทียมเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่นี่เวลาที่เราดีไซน์ใหม่ปุ๊บเราก็มาเปลี่ยนเป็นโมเดลที่เป็นเหล็กตรงนี้อันนี้เป็น Mass Simulator เพื่อที่จะทดสอบว่าโครงสร้างหลักของมันเนี่ยสามารถจะรองรับโหลดได้หรือเปล่าตอนที่ขึ้นไปกับจรวดจริงๆถ้าที่เป็น 3D เนี่ยก็เราก็จะมีทีมที่ช่วยดูอยู่เหมือนกันซึ่งในส่วนของ 3D เราก็จะมีอธิบายอีกทีนึงว่าเรามี process กันยังไงบ้างก็หลังจากที่เราลอง 3D print พาร์ทละลองพาร์ทที่เป็นเหล็กละเราก็จะดูเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่อไปนะก็อิเล็กทรอนิกส์โดยส่วนมากก็จะดีไซน์ in-house แล้วก็สั่งผลิตเป็น PCB assembly แล้วก็บางส่วนที่เราเป็นโปรโตไทป์เราก็จะทำการประกอบกันที่โซนอิเล็กทรอนิกส์คือตรงนี้แล้วหลังจากที่เราประกอบทุกอย่างเนี่ยเราก็จะทำการทดสอบแล้วก็ประกอบเบื้องต้นตัวระบบคล้ายๆตัวที่เราเรียนอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งอันนี้เป็นการประกอบแล้วก็ทดสอบเบื้องต้นว่าเราสามารถจะประกอบได้ตามที่เราคิดไว้จริงหรือเปล่าโมเดลนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการ disassemble แล้วก็นำเอาเข้าคลีนรูมก่อนที่จะเอาเข้าคลีนรูมก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวให้ไม่มีฝุ่นเพื่อที่จะตอนที่เข้าไปในคลีนรูมจะได้ไม่ไปคอนทามิเนตข้างในคิดว่าคลีนรูมเนี่ยน่าจะเป็นพาร์ทที่น่าจะสำคัญสำหรับเซตไทไลท์เลยก็ว่าได้เนาะช่วยอธิบายนิดนึงว่าคลีนรูมเนี่ยเรามีโปรเซสด้านในยังไงบ้างแล้วก็เหมือนแบบมีมาตรฐานยังไงบ้าง
Clean Room เนี่ยสุดท้ายแล้ว Objective คือเราต้องการให้ดาวเทียมหรือว่าของที่เราจะการส่งไปอวกาศเนี่ยสามารถจะส่งไปแล้วไม่มีฝุ่นเพราะว่าฝุ่นจะสามารถไปกระทบกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นออปติคอลเป็นเลนส์เป็นกล้องซึ่งมันจะทำให้ performance มันตกลงเราก็เลยต้องการจะจำกัดค่าฝุ่นตรงนั้นจะมีมาตรฐานของ international standard ISO 14644นะอันนี้ก็จะเป็นกำหนดกรอบว่าค่าฝุ่นไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ก็ห้อง Clean Room ที่เรามีเนี่ยก็จะดีไซน์ให้ตัวค่าฝุ่นเนี่ยมันโดนลดลงให้ต่ำกว่าค่ากรอบตรงนั้น ที่เขากำหนด ใช่ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องลดค่าฝุ่นของตัวชิ้นงานเองด้วยแล้วก็ทำความสะอาดโดยการเช็ดด้วยสารเคมีทำให้ค่าฝุ่นมันลดลงหลังจากนั้นก็เข้าไปเพื่อเป่าเอาค่าฝุ่นออกคงไว้แล้วก็ก่อนที่จะนำไปประกอบอีกทีหนึ่งข้างใน Clean Room แล้วก็ข้างใน Clean Room เนี่ยก็นอกจากประกอบเราก็จะทดสอบอีก4อย่างหลักๆที่เราทดสอบคือเรื่องของ radio frequency ก็ถ้าสังเกตก็คือตัวดาวเทียมมันจะมีด้านที่เป็นด้านที่ flat อยู่ก็คือเราจะติดแอนเทนาสายอากาศอยู่ในการสื่อสารกับพื้นผิวโลกซึ่งเวลาเรายิงดาวเทียมขึ้นไปเนี่ยเราก็อยากจะทำให้มั่นใจว่าดาวเทียมตัวสายอากาศที่เราติดกับบนดาวเทียมเนี่ยมันสามารถจะสื่อสารกับทางโลกได้ครับซึ่งก็จะทดสอบภายใน anechoic chamber เพราะว่า power ที่ออกมาจาก antenna เนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรเราก็เลยต้องจำกัดให้ค่า radiation เนี่ยมันต่ำกว่าบน environment ทั่วไปเพราะว่าไม่งั้นมันจะอันตรายกับคนส่วนต่อไปก็คือจะเป็น thruster แล้วก็ถ้าสังเกตก็คือจะมี thruster assembly อยู่ข้างล่างนี้ตัวนี้จะเป็น assembly ที่เรา prototype ขึ้นมาแต่จริงๆมีอีกตัวนึงที่อยู่ข้างใน Clean Room ที่เรามีตัว gas feed system test bed ด้วยซึ่งตัว gas feed system เนี่ยก็จะจำลองจากเดิมที่จะมีแท้งอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะมีแท้งอยู่แล้วก็ก๊าซเนี่ยมันจะโดนขับมาที่หัวฉีดตรงนี้ใช่ซึ่งในหัวฉีดเนี่ยเราก็จะต้องมั่นใจว่าความดันแรงดันที่ออกมามวลที่ออกมาต่อวินาทีเนี่ยมันจะตรงกับที่เราดีไซน์ไว้เพื่อให้มันได้แรงขับที่เราต้องการซึ่ง Gas Feed System ก็จะช่วยให้เราทดสอบการเซตอัพตรงนั้นส่วนถัดไปก็คือหลังจากที่เราขับดันดาวเทียมได้ก็จะมีส่วนการตั้งให้ทิศทางของดาวเทียมมันอยู่กับที่แล้วก็คือเราอยากจะมั่นใจว่ามันหันไปหาโลกหรือว่ามันหันไปหาใช่มันหันไปหาสิ่งที่เราต้องการให้มันหันไปหาซึ่งเวลาที่เราควบคุมเนี่ยเราก็จะใช้2วิธีคือมี Momentum View แล้วก็เป็น Reaction View แล้วก็จะเป็น Magnet Talker ซึ่ง2อย่างนี้มีหลักการทำงานที่แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ต้องการคือควบคุมให้โมเมนตัมบนดาวเทียมมันเปลี่ยนไปหาจุดที่เราต้องการให้มันมาซึ่งมันก็จะพอยง่ายจากการเปลี่ยนภายในเหมือนกับนักเล่นบัลเล่ต์แล้วเรากางแขนหรือหุบแขนลงก็จะหมุนช้าลงซึ่งเราก็อยากที่จะทดสอบว่าแล้วมันหันไปตามที่เราสั่งไปจริงๆหรือเปล่าก็จะมีเทสเบสในห้องClean Roomที่คอยซิมูเลตที่เป็น environment ของ magnetic field บน low Earth orbit เนาะซึ่งในตัวนี้เราก็จะทดสอบว่า magnet talker สามารถจะหันได้หรือเปล่าสิ่งที่จำเป็นของเทสเบสนี้ก็คือ air bearing ก็คือทำยังไงให้สภาพตอนที่เราเทสอยู่มันใกล้เคียงกับบนอวกาศที่สุดซึ่งตอนนั้นมันก็จะไม่มีเหมือนพื้นจับก็ทำยังไงให้ตัวดาวเทียมหรือว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันโฟลตออกมาจากพื้นออกมาแล้วก็จะเป็น air bearing ที่มาช่วยตรงนั้นส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นโซลาร์เรย์นี่เป็นส่วนสำคัญของตัวดาวเทียมแล้วก็ถ้ามองเห็นตรงนี้ข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัวแบตเตอรี่แพ็คอยู่เป็น secondary source แต่ว่าพลังงานที่ได้มาจริงๆมันได้มาจากโซลาร์ใช่ได้มาจากโซลาร์ซึ่งแผงโซลาร์เนี่ยเราต้องการให้มันมีขนาดใหญ่มากแต่ว่าขนาดใหญ่มันไม่สามารถจะขึ้นไปกับจรวดได้เราก็เลยจะต้องทุบให้มันมีขนาดที่มันคอมแพคก่อนใช่ซึ่งถ้ามาดูตรงนี้เนาะก็อย่างแค่แผงเนี้ยมันจะมีแค่1 2 3 4แผงแต่แผงจริงๆเนี่ยเราจะดีไซน์ให้สามารถรองรับได้ถึงแบบขั้น8แผงหรือ10แผงได้ซึ่งเราก็ต้องทำให้มั่นใจว่าถ้าเราใส่ไปเยอะขนาดนั้นได้มันสามารถจะกางแล้วทำให้ดาวเทียมมันคงที่อยู่กับที่ได้หรือเปล่าซึ่งSolar Array Deployment Test Bed ก็จะเป็นตัวจำลองสถานการณ์ที่เป็นแรงโน้มถ่วงกันก็คือยึดจับตัวแผงโซล่าไว้แล้วก็ลองให้แมคานิซึมที่เป็นสปริงแล้วก็แมคานิซึมที่เป็นมอเตอร์เนี่ยมันขับตัวแผงโซล่าออกมาแล้วกางเป็นอย่างที่เราอยากให้มันกางบนอวกาศพอถึงตรงนั้นเราก็จะมั่นใจว่าพอดาวเทียมส่งขึ้นไปในลักษณะที่เป็น store configuration แบบนี้มันปิดอยู่ตอนขึ้นไปมันจะสามารถจะ deploy เอาแผงโซล่าออกมาได้ซึ่งแผงโซล่าเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่า value ของดาวเทียมเราก็คือ high power เราอยากให้ payload เนี่ยสามารถจะใส่อะไรที่ต้องการพลังงานสูงๆได้ power เลยก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ก็จะมีทีมที่ช่วยดีไซน์เรื่องของ power electronic เรื่องของแบตเตอรี่เหมือนกันถ้าจากโซน Satellite ค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของโซน Power System กันบ้างค่ะว่าเขามีหน้าที่หรือว่ากระบวนการการทำงานยังไงกันบ้าง
ก็สำหรับทีม Power System นะครับหลักๆเนี่ยผมขอเกริ่นที่มาก่อนว่าบริษัทเราเนี่ยต้องการจะพัฒนาพวก Space Technology ใช่ไหมครับทีเนี้ยเราอยากจะชูจุดเด่นของเราเนี่ยในเรื่องของระบบ Power System ครับก็คือระบบพลังงานคำว่าจุดเด่นเนี่ยหมายความว่าเมื่อเปรียบเทียบกับทางคู่แข่งหรือว่าทางบริษัทอื่นๆที่เขาได้developพวก Aerospace แล้วเนี่ยเราอยากจะให้ระบบพลังงานเราอ่ะมันมี efficiency ที่มันสูงกว่าทีเนี้ยหลักๆเลยก็คือโปรเจกต์อะไรก็ตามที่เราdevelopอยู่ใน under ทีมของเราเนี่ยครับจะเป็นโปรเจกต์ที่ส่งผลให้ power system ของเราเนี่ยมี performance ที่มันสูงขึ้น แล้วตอนนี้อย่างทีมเนี้ยมีโปรเจกต์อะไรที่ทำอยู่บ้าง ครับก็อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำเกี่ยวกับพวกระบบ power electronic ครับซึ่งโปรเจกต์เนี้ยจะเป็นโปรเจกต์ที่เราทำตัว power system เนี่ยให้กับทางทีม satellite โปรเจกต์ที่2เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่เรา develop ตัวแบตเตอรี่ขึ้นมาใหม่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีของตัว solid state battery แล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่เรา develop ตัว product ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วก็ generate เป็น revenue ให้กับบริษัท เมื่อสักครู่เนี้ยไปโซน Satellite ใช่ปะเขาก็จะมีส่วนที่เกริ่นถึง Power System เลยอยากรู้ว่า ครับ ในส่วนตรงเนี้ยที่เราซัพพอร์ตในของ Satellite มันคือส่วนไหนหน้าตาเป็นยังไง อ๋อโอเคครับก็ส่วนที่ทางทีมผมเนี่ยได้มีโอกาสร่วม develop กับทางทีม satellite เนี่ยจะเป็นในส่วนของ power electronic เรียกง่ายๆว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการจัดการกับระบบพลังงานของตัวดาวเทียมครับซึ่งใน power system ของทาง satellite เนี่ยจะประกอบไปด้วยประมาณ4ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือส่วน power source ก็คือจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานให้กับระบบ power system ครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนของ energy storage หรือว่าระบบ battery pack ที่ใช้ในการเก็บพลังงานให้กับตัว satellite ส่วนที่3เนี่ยเรียกว่า power regulation ก็คือจะเป็นส่วนที่ใช้ในการ manage หรือว่า control พวกไฟฟ้าให้มันอยู่ในฟอร์มที่เหมาะสมก่อนที่จะนำไปใช้งานให้กับโหลดครับที่ต้องบอกก่อนว่าไฟฟ้าในดาวเทียมเนี่ยเมื่อมันออกมาจากตัวแบตเตอรี่ครับมันจะออกมาในรูปแบบเดียวเท่านั้นแต่ว่าโหลดที่อยู่ในดาวเทียมเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายทีเนี้ยเราต้องมีตัว regulation ตัวเนี้ยครับที่ใช้ในการแปลงไฟให้ออกมาในแบบที่เหมาะสมก่อนที่จะไปใช้กับโหลดแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเรียกว่าส่วน distribution เนี่ยจะเป็นเหมือนส่วนที่ใช้ในการกระจายพลังงานไปเข้าสู่โหลดต่างๆตัวนี้จะรวมไปถึงพวก fault protection ด้วยแล้วก็พวกสวิตช์ต่างๆที่ใช้ในการควบคุมการโอเปเรตของตัวไฟฟ้าครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอรู้แล้วว่า power system ที่อยู่ใน Satellite เนี่ยคืออะไรเนาะถัดมาอยากให้เล่าถึงแบตเตอรี่เซลล์หน่อยว่าทีม power system เนี่ยมีการพัฒนาแบตเตอรี่เซลล์ยังไงบ้างต้องเกริ่นก่อนเลยว่าตัวแบตเตอรี่เซลล์ที่ใช้ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยทาง New Space เนี่ยด้วยความที่ว่าเราเกริ่นแต่ว่าอยากจะชูจุดเด่นในเรื่องของระบบพลังงานทีเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ตัวแบตเตอรี่เซลล์ที่เป็นลิเธียมไอออนทั่วไปเนี่ย overall performance ของ power system เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงขึ้นมากนักงั้นตัวแบตเตอรี่เซลล์ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยเราต้องทำการ improve มันต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีมันเพื่อที่จะเพิ่ม performance แบบก้าวกระโดดขึ้นไปครับทีนี้เทคโนโลยีแบตเตอรี่เซลล์ที่เราเลือกที่จะ develop ครับก็คือจะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าตัว solid state battery เพราะว่าจากการทำ research เนี่ยเราพบว่าตัว solid state battery ครับค่า key performance ต่างๆของแบตเตอรี่ตัวนี้ครับมันแทบจะสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเมื่อเปรียบเทียบกับตัวลิเธียมไอออนทั่วไปเลยครับทางเราก็เลยโอเคเลือกที่จะ develop ตัว solid state battery ขึ้นมาครับแล้วอย่างกระบวนการการผลิตแบตเตอรี่เซลล์เนี่ยเรามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างได้ครับก็อย่างตัว solid state battery ครับก็หลักๆเลยก็คือจะมีทั้งหมด3ห้องที่เราใช้ในการ develop ตัวโปรเจกต์นี้ครับอันดับแรกก็คือห้องนี้ครับก็คือจะเป็นห้องที่เราใช้ในการสังเคราะห์พวกเคมีคอลต่างๆ raw material ต่างๆก่อนที่จะนำไปขึ้นรูปเป็นแบตเตอรี่ถัดไปครับส่วนห้องถัดไปก็คือจะเป็นห้องด้านหลังของเรานะครับก็คือจะเป็นห้องที่เราเมื่อได้ material จากห้องนี้เนี่ยเราจะเอา material ตัวนี้ครับไปทำการโค้ดอยู่ลงบนอิเล็กโทรดก็คือขั้วไฟฟ้าของตัวแบตเตอรี่ครับก่อนที่เราจะนำไป assembly ที่ห้องสุดท้ายก็คือห้องที่เป็นคอนเทนเนอร์อยู่ทางฝั่งตรงนู้นครับโอเคทีนี้เนี่ยเรารู้แล้ว power electronic คืออะไรแบตเตอรี่เซลล์ทำยังไงเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยเหมือนเท่าที่ทราบเนี่ยเราก็ได้มีการส่งมอบ product ของจากทีม power system เนี่ยส่งให้ลูกค้าและอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเราทำ product อะไรให้กับลูกค้าบ้างตัว product ที่ทางทีมเราส่งมอบให้กับลูกค้าครับต้องบอกก่อนว่าเป็น product ที่เกิดจากการที่เรามี know how knowledge ในการ develop battery pack ในดาวเทียมแล้วก็เราเห็นว่าตัว battery pack เนี่ยตามเกรดที่เป็นตามพวก ground grade ที่ไม่ใช่ space grade นะครับตัวเนี้ยดีมานด์มันมีค่อนข้างเยอะอยู่ใน region นี้ทีนี้ครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าทางทีม business ของเราครับไปทำการ contact กับลูกค้าว่าโอเคทางลูกค้าเนี่ยมีความต้องการจะใช้แบตเตอรี่แพ็คในรูปแบบไหนบ้างจากนั้นเนี่ยก็คือเขานำ requirement ตรงนั้นนะครับกลับมาให้ทางทีม engineer ของเราเนี่ยทำการ R&D แล้วก็ develop ตัว product เนี่ยให้สอดคล้องกับตัว requirement ตรงนั้นขึ้นมาอย่าง product ที่ผมเพิ่งส่งมอบให้กับลูกค้าไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยจะเป็น product ที่ชื่อว่าตัว power box เนี่ยก็คือจะเป็นแบตเตอรี่แพ็คที่เหมาะกับการใช้งานในระบบ standalone หรือว่าระบบ off grid ระบบ off grid หมายความว่าระบบที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้ครับระบบนี้ก็คือเขาเอาไปใช้ในรู้สึกจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ตามป่าตามเขาครับเป็นสถานที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแล้วก็เอาระบบของเราตรงนี้ที่เป็นแบตเตอรี่แพ็คไปต่อเข้ากับระบบโซล่าที่เขาสร้างไว้อยู่แล้วแล้วก็ทำให้ระบบตรงนี้มันสมบูรณ์เป็นระบบพลังงานขึ้นมาทำให้ห้องน้ำเขาเนี่ยมีไฟฟ้าใช้
คือ Factory 0 ค่ะ และถือได้ว่าเป็นโรงงานแห่งแรกของบริษัท Mill Space เลยก็ว่าได้ ซึ่งในปัจจุบันค่ะเราใช้พื้นที่นี้ในการปฏิบัติงานในส่วนของ 3D Printer ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาพูดคุยกับ Engineer Lead ของที่นี่กัน ครับก็ตัว Factory 0 เองเนี่ยเราผลิตชิ้นงานตัวต้นแบบต่างๆ ด้วยเทคโนโลยี 3D Printer ให้กับแต่ละทีม เนื่องจากเรามีแนวคิดเรื่องของ Vertical Integration ซึ่งเราพยายามที่จะผลิตชิ้นงานต่างๆเนี่ยด้วยบริษัทเราเองตั้งแต่การผลิตชิ้นงานจนไปถึงการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ทีนี้เนี่ยจากปกติแล้วครับถ้าเราจะต้องการผลิตชิ้นงานชิ้นหนึ่งเราอาจจะต้องไปส่งกับคนข้างนอก ทีนี้ส่งข้างนอกมันก็จะมีระยะเวลาของมันนะครับแต่ว่าถ้าเราผลิตของเราเองเนี่ยเรื่องระยะเวลาเราสามารถควบคุมได้และสามารถควบคุมต้นทุนต่างๆได้ แล้วทีนี้เนี่ยปกติที่เห็นตามท้องตลาดปกติ 3D Print เนี่ยก็จะเป็นแบบปริ้นพลาสติกเนาะอยากรู้ว่าที่เนี่ยเราสามารถปริ้น material อะไรได้บ้าง ก็จริงๆเนี่ยที่ Factory 0 เองเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆแล้วก็คือตัวพลาสติกแล้วก็ตัวโลหะนะครับตัวพลาสติกเนี่ยที่มีตามท้องตลาดเนี่ยเกือบทุกประเภทเลยตั้งแต่เกรดที่ใช้ทำงานกันปกติที่เป็น PLA หรือว่า ABS จนถึงเกรดทางวิศวกรรมนะครับซึ่งตัวเกรดทางวิศวกรรมเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเชิงกลหรือว่าเชิงเคมีที่สูงกว่าถ้าเป็นในเกรดของวิศวกรรมเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่มีความยืดหยุ่นมากกว่ามีความทนความร้อนมากกว่าในส่วนของโลหะเองเนี่ยเราสามารถปริ้นเกือบทุกเกรดที่อยู่ในตลาดนะครับก็ตั้งแต่ตัวสแตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมจนถึงซูเปอร์อลลอยแล้วก็สามารถปริ้นได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนชิ้นส่วนตัวต้นแบบต่างๆยกตัวอย่างเช่นตัว Test and Feature ของแต่ละทีมแล้วอย่างนี้เนี่ยข้อดีของ3D Print เนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมเราถึงเลือกเทคโนโลยีนี้เนี่ยเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรม Aerospaceครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเคยเห็นอุตสาหกรรมอื่นนะครับเขาอาจจะมีเป็นไลน์ผลิตเป็นแม่พิมพ์แล้วก็ปั๊มชิ้นงานมาเป็นหลายๆชิ้นเป็นล้านชิ้นพันชิ้นนะครับแต่ว่าตัวอุตสาหกรรม Aerospace เองเราคงไม่ได้เห็นดาวเทียมเป็นล้านดวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเทียมเราผลิตจำนวนน้อยนั่นหมายความว่าไปสั่งกับคนข้างนอกอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ผลิตให้สั่ง10ชิ้นเขาก็บอกว่าเนี่ยแพงเกินต้นทุนไปเพราะฉะนั้นตัว 3D Printer เองเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่สามารถผลิตได้น้อยชิ้นแล้วก็เมื่อเทียบกับต้องตั้งโรงงานใหม่ขึ้นมาครับแต่ว่าเรามีโรงงานที่ไม่ได้เป็นรายผลิตขนาดใหญ่แต่ว่าเราสามารถผลิตชิ้นงานได้ด้วยบัดเจ็ตที่ต่ำกว่าปกตินะครับนอกจากนี้เนี่ยผลิตชิ้นงานที่มีความซับซ้อนได้สามารถผลิตชิ้นงานที่เรียกว่า low volume นะครับตัว 3D Printer เองเนี่ยมีคุณภาพที่เทียบเคียงกับการผลิตทั่วไปได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆในการปรับปรุงคุณภาพของมันมีการตรวจทดสอบว่าตัวชิ้นงานเนี่ยมีรูพุนข้างในหรือเปล่าซึ่งตัวทาง Mill Space เองเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับในการทดสอบหรือว่าปรับปรุงคุณภาพความต้องการของชิ้นงานแต่ละประเภทครับวันนี้จะพาไปพูดคุยกับพี่เจมส์หรือ CEO ของเรากันค่ะถึงเรื่อง Product และ Big Mission ของบริษัท Mill Space ว่าในอนาคตเราจะเติบโตได้อย่างไรบ้างครับตอนนี้ Mill Space เนี่ยเราก็มี Product ตั้งแต่ตัวดาวเทียมนะครับที่เราตรงทำทั้งดวงกับตัวชิ้นส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียมนะครับตรงที่เราให้ความสำคัญมากพิเศษเนี่ยคือระบบพลังงานสูงในตัวดาวเทียมใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีตัว power system battery cell แล้วก็ตัวแผงวงจรตัวพลังงานที่เราทำตรงนี้ออกมาครับส่วนอื่นก็จะมีพวกทางด้านเกี่ยวข้องกับโมดูลต่างๆในดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นตัว reaction view หรือว่าเป็นตัว antenna ที่เราก็พัฒนาและผลิตในโรงงานนี้เช่นเดียวกันนะครับตัวอุปกรณ์เหล่านี้จริงๆแล้วเราทำ R&D คือมีการพัฒนาถ้าเป็นตั้งแต่ทัวร์วันนี้ก็จะมีตัวจำนวนวิศวกรอยู่มากนะครับเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการดีไซน์ครับ prototype แล้วก็ qualification verification แล้วก็พัฒนาต่อยอดในเวอร์ชันใหม่ๆตลอดเวลานะครับตัวนี้ก็เป็นขีดความสามารถในเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์ไฮเทคพวกนี้ในทีมงานของ Mill Space เราเองครับแล้วอย่างในอุตสาหกรรมของ Aerospace Industry เนี่ยค่ะพี่เจมส์มันค่อนข้างที่จะแบบมีหลากหลายเนาะทีนี้อยากให้พี่เจมส์เล่าให้ฟังหน่อยว่าส่วน Mill Space เองอะเรามองตัวเราเองว่าเราจะ positioning ไปถึงประมาณไหนตอนนี้ Mill Space เนี่ยเรา positioning เข้าไปในด้านของตัว satellite manufacturing นะครับก็ตรงนี้ก็อยู่ในเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตนะครับชิ้นส่วนหรือดวงดาวเทียมทั้งดวงตรงดาวเทียมตัวขนาดเล็กเนี่ยที่เราเรียกว่า small satellite เนี่ยครับอันนี้จะเป็นโซนที่มีการเติบโตสูงนะครับแล้วก็เป็น position ที่ Mill Space เนี่ยเราเริ่มต้นก่อนนะครับเพราะว่าบริษัท Mill Space เนี่ยเราก่อตั้งตั้งแต่ปีคศ 2017นะครับตอนนี้ก็เพิ่งครบ5 ปีพอดีที่ว่าอยู่ในฟิลที่ยังเป็น Blue Ocean อยู่นะครับในภูมิภาคของเราแล้วในแผนระยะยาวค่ะที่เป็น Big Mission เลยแบบภาพที่พี่เจมองในตัวของ Mill Space เนี่ยพี่เจมองยังไงบ้างคะครับ
คือระยะยาวเลยเนี่ยเราก็จะมีแผนในการเริ่มดันตัวกำลังการผลิตที่เราเรียกว่า production capacity ตอนนี้เนี่ยในโรงงานตัว factory 1 ก็ทำได้ประมาณ 10 ดวงต่อปีนะครับแต่ New Space เนี่ยก็มีแผนที่จะขยับเพื่อจะให้เราเนี่ยสามารถผลิตได้ประมาณเกินกว่า100 ดวงต่อปี แล้วก็มีการขยายกำลังในเรื่องของสตาฟของเราด้วยนะครับไปที่ 300 คนหลังจากนี้ครับ จริงๆ แล้วที่มาของ New Space เองเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราอยากจะหาทรัพยากรจากนอกโลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่เจมส์พี่เจมส์มองว่า New Space เราจะทำในส่วนนี้ยังไงได้บ้าง ใช่ครับตอนเราตั้ง New Space เนี่ยเรามองในเรื่องของ ultimate goal สุดท้ายเนี่ยคือการหาตัวทรัพยากรนอกโลกนะครับตรงที่ทรัพยากรแรกที่เราเห็นเนี่ยคืออยู่ในบนดวงจันทร์เรียกได้ว่าเริ่มไป support ในการทำมิชชั่นบนดวงจันทร์นะครับหรือว่าการหาแร่ธาตุทรัพยากรหรือผลิตพลังงานบนดวงจันทร์อันนี้เป็น ultimate goal ครับอันนี้เนี่ยที่เราเมนชั่นไปว่าตอนนี้เราเริ่มต้นจากการผลิตดาวเทียมของเราเองก่อนนะครับแล้วก็เราก็มีในเรื่องของการให้บริการตัวอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมวงจรต่ำด้วยที่กำลังจะออนเซอร์วิสตรงนี้นะครับส่วนดาวเทียมเนี่ยที่เราทำเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราเรียกว่าเป็นการสร้างเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะเป็น Dash Robot ตรงนี้ก็จะมีตัวหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยที่เราจะทำมาเพื่อจะเสิร์ฟตัวมิชชั่นให้เราได้ไปดวงจันทร์อย่างที่เราได้ตั้งเป้าไว้ในตอนเริ่มต้นบริษัท สุดท้ายอยากถามพี่เจมส์นิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติคนที่มาทำงานด้าน Space Industry อย่างเงี้ยค่ะเราควรที่จะมีแบบสกิลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็จะต้องมี mindset ก่อนเลยละกัน คือต้องมีเรียกว่าเป็น forward thinking mindset นะครับ แต่ว่าก็ต้องมี mindset ที่ค่อนข้างจะ positive แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ส่วนใหญ่ของเราก็ background ก็จะเป็น background ทางด้านพวก engineering นะครับ แต่ถ้าก็ดูว่าก็จะมีความชอบทางด้านเรื่องของ science and art นะครับคือว่าต้องมีความสามารถในการดีไซน์ product ใหม่ๆ ดีไซน์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับ ส่วนทางด้าน engineering เนี่ยเป็นการทำให้ตัวดีไซน์เนี่ยออกมาเป็น product จริง นะครับตรงนี้เนี่ยที่ทำให้ New Space แตกต่างจากคณะทีมอื่นๆเนี่ยคือเป็นการเริ่มต้นจากคอนเซ็ปต์เลยแล้วก็สร้างมาเป็น Final ตัว High Tech Product นะครับซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบกับในภูมิภาคเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะนำเทคโนโลยีเนี่ยมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นการรับจ้างผลิตแต่ New Space เนี่ยเราเริ่มต้นจากการดีไซน์เลยว่า Fundamental หลักๆเนี่ยจะทำยังไงให้ตัว Product เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงพอประสิทธิภาพสูงแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะดูเรื่อง Quality ต่อจากมาว่าเราถ้าลองผลิตแล้วเนี่ยอาจจะความแม่นยำอาจจะไม่สูงในตอนแรกแล้วทำให้มันเนี่ยผลิตออกมาในความแม่นยำสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยยังไงแล้วหลังจากนั้นก็ดูเรื่องของ supply chain ด้วยเรื่องของ lead time ด้วยว่าเราในการสร้าง supply chain เนี่ยเพื่อที่จะเสิร์ฟตลาดอนาคตเนี่ยทำยังไงอันนี้ก็เลยเป็นการดูอุตสาหกรรมเป็นลักษณะ vertical integration คือดูตั้งแต่